ำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งที่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
boy.